ใบชอบกินใบใหญ่ๆหรือใบเล็กๆชอบกินก้านอ๋อเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวคัดก้านให้ไม่มันต้องผัดใบบ้างผัดใบบ้างจะรอดไหมเรา2 คนอ่ะเฟิร์นเดี๋ยวไม่เด่นยังไม่ร้อนไม่เป็นไรครับอย่าว่าเฟิร์นเลยครับเฟิร์นแค่เล่นเพื่อเอาสนุกครับผีเข้าหรอผีนายเข้าพี่มาร์คเคยชอบพี่ใบเฟิร์นไหมสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่มาจุนะครับเทปช่วงนี้ก็จะช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่ากว่าจะชักชวนแขกมาได้นะครับแต่แขกรับเชิญของเราวันนี้สมใจอยากแน่นอนเพราะว่าเป็นคนที่คนเรียกร้องเข้ามามากที่สุดแบบตลอดกาลความพยายามของผมอยู่2 ปีตั้งแต่เปิดช่องอะกว่าเขาจะยอมมารายการออกอุบายโดยเงินทองทุกอย่างยอมหมดแล้วแต่ไม่ยอมมาจนเขาเปิดช่องเองเขาเลยยอมมานั่นแหละครับและแขกของผมก็คือใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนี่วันนี้ก็เลยเราจะต้อนรับให้อบอุ่นนิดนึงก็เลยว่าจะทำกับข้าวให้เขากินซึ่งฝีมือการทำอาหารของผมเนี่ยก็พัฒนาไปมากแหละประมาณไม่อยู่ผมก็พัฒนาขึ้นเรียกว่าเป็นอีกเวลดีกว่าเมนูที่ผมทำเนี่ยจะเป็นเมนูโปรดของเขาชัวร์นะชัวร์ข้อมูลแน่นนะแน่นเขาชอบกินคะน้าหมูกรอบก็คือรับรองว่าเมนูนี้ต้องประทับใจเพราะฉะนั้นกว่าผมจะเอาแขกรับเชิญคนพิเศษคนนี้มาได้เนี่ยมันยากลำบากมากเลยผมขอกำลังใจหน่อยโดยการแชร์คลิปนี้ไปให้มากที่สุดแล้วก็ที่เคยบอกไปในคลิปที่ไปดูทองคำ40 ล้านนะครับว่า1 ล้านซับเมื่อไหร่เราแจกทองเรื่องจริงผมได้คุยกับเสียเบสไว้เลยว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมแกะสลักเป็นรูปพ็อกบาแล้วเพราะตอนนี้เดินทางเกือบครึ่งทางแล้วพ็อกบาเป็นตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทองมันเพิ่มปะไม่เราก็ลดสเกลลงไปเรื่อยๆวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดนะครับของคะน้าหมูกรอบก็คือคะน้านั่นเองแต่ว่าม้าเคยสอนไว้ว่าต้องเป็นคะน้าฮ่องกงที่ปลูกที่เชียงใหม่อันนี้เจอแล้วคะน้าฮ่องกงตอนนี้ครบแล้วนะครับกระเทียมคะน้าแล้วก็พริกหมูกรอบอ่ะหมูกรอบนี่ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมรีวิวหมูกรอบผมมีสุดยอดหมูกรอบในดวงใจอยู่วันนี้ผมออเดอร์ส่งตรงมาจากแถวพระราม3มิสเตอร์โจหมูกรอบนะครับผมนึกว่าจะทำหมูกรอบเองซะแล้วไม่เอายากไป อะไรจะต้อนรับดีขนาดนั้นมาแล้วทำไมต้องรอเป็นพ็อกบาขนาดนี้พ็อกบามีแขกมาพ็อกบาเฮ้ยระวังชนบ้านอะไรรู้เนี่ยรถไม่เคยล้างไม่เสือกสิมาร์คโอ้โหมาร์คเปิดแอร์เหรอเดี๋ยวเปิดให้โอ้โหแล้วพี่ๆเขามาอยู่ถ่ายตั้งนานใจมึงทำด้วยอะไรวะกี่ขวบแล้วเนี่ย3 กว่าให้มึงมา19ครับไม่แต่วันนี้คือนี่มาครั้งแรกก็เลยจะทำอาหารให้ไม่จะไปทำคอนเทนต์กับให้ยังไงกินข้าวไปไหมกินแล้วแหละเฮ้ยบอกว่าจะทำอาหารนี่ก็ยังไปกินข้าวมาแล้วคิวปังตรงนี้คิวปังมารายการที่มาทั้งทีต้องจ้างช่างเหรอไปด่าโฆษณาก่อนนะอ๋อเป็นคิวเสริมใช่ของมึงก็คือผัดผักคือวันนี้เนี่ยผมจะทำอาหารต้อนรับใบเฟิร์นก็คืออาหารโปรดของเขาหาในเว็บเด็กดีมาช่วงฮอตตอนเด็กๆเขาเขียนว่าคะน้าหมูกรอบทำไมถึงชอบได้บอกว่าไม่ใช่รายการท้องไงมาถึงก็ทำเลยคือทำไปคุยไปจะได้มีแบบแอคทิวิตี้ระหว่างทำมันต้องปอกเปลือกปะไม่คือเดี๋ยวก่อนฟังก่อนคือคะน้าเนี่ยหุยก็พูดออกมาคือเราต้องปอกอันนี้ออกมันจะได้นุ่มนี่ฮะคือผู้หญิงที่สวยอยู่แล้วนะครับพอทำอะไรแบบนี้หั่นอย่างนี้ใช่ไหมอุ้ยเชี่ยถ้านิ้วขาดมันอย่างคมเพิ่งรับมาก็บอกว่าจะทำให้กูกินแล้วก็ให้กูมานั่งหั่นเปลือกเนี่ยทำให้ดีกว่ามาทำให้ดีกว่าทำไมถึงชอบคะน้าหมูกรอบนะเล่าหน่อยเล่าให้คนดูฟังแต่เล่าไม่เล่าตอบนานเหลือเกินกับคนอื่นเนี่ยตอบง่ายไปดูคลิปออกกับพี่แอนคุยป๋อเลยเทียบเท่าเลยเหรอว่าแบบน้ำตาฉันสั่งไปเป็นคนชอบกินเฉยๆก็ถามก็ฟังคำตอบแค่ชอบกินรู้สึกว่ามันอร่อยดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพ่อบ้านนี่ชอบเท็กเจอร์แบบยังไงแบบหมูกรอบกรอบหรือว่ากรอบผักกรอบใบชอบกินใบใหญ่ๆหรือใบเล็กๆชอบกินก้านอ๋อเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวคัดก้านให้ไม่มันต้องผัดใบบ้างผัดใบบ้างจะรอดไหมเรา2 คนอ่ะมึงหันก้านมานะเดี๋ยวกูหันใบไม่มันต้องหั่นเฉียงอยากให้มันอายได้ไหมไม่เป็นไรหรอกเล่นละครเก่งก็พอแล้วป่ะถ่ายให้มันถกเลยดิอะไรนะเฮ้ยก็จะถกแขนไงถกแขนเสื้อพับก็เนี่ยพับคุณพ่อคุณแม่ครับผมเชื่อว่าคุณพ่อแม่จะดูคลิปนี้นะครับเขาชอบเล่นมีดไม่เคยเล่นเลยใครสอนให้เล่นมีดเนี่ยมาร์ทชอบถามพ่อแม่คนหลายทีแล้วเคยไปออกรายการแข่งขันร้องเพลงก็เอาพ่อแม่คนมาเล่นบนเวทีไม่รู้โตมายังไงอ้าวอันนี้กินเนื้อไปเยอะมากเลยอ่ะเป็น
ชี่ยเอ้ย ขี้เสียดายมาร์ทเป็นคนขี้เสียดายของมากนะสมมุติว่าไปถ่ายละครอย่างเงี้ยมีเฟิร์นมีมาร์ทมีทอยมีใครต่อมีใครโอ้โหทำเบาหน่อยแล้วก็ เขาได้ยินว่ะเขาจอด อย่ามาทำอะไรใบเฟิร์นนะฮะ ไปแล้วไปออกปากซอยไปแล้ว ถ่ายต่อได้ยังเมื่อกี้อารมณ์ร้อนไปนิดนึงโทษทีฮะ เดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวตัดออก เดี๋ยวใช้นะผมเมื่อกี้ดูไม่ดีเท่าไหร่ มาออกรายการนี้ทำไมเนี่ย เอาต่อ แล้วก็ หลังนี้ยังไงงกแล้วไงทอย ถ่ายลงไฟกันสั่งกับข้าวมีหอยตลับผัดฉ่าอะไรเงี้ยคือทุกคนกิน แล้วมันทำไมมันจำ จนแบบ ดีเทลได้เยอะจัง จนหมดแล้วอ่ะหอยตลับอ่ะเหลือแค่ตลับอ่ะกับฉ่าเขียวๆอ่ะมันบอกว่าพี่ครับวันนี้ใส่ห่อกลับบ้านด้วยส่วนน้ำซุปที่เหลือแบบน้ำแกงที่เหลือแค่ไม่มีอะไรนอกจากเครื่องเทศกับนั้นแล้วอะเอากลับบ้าน แต่ทุกคนหารตังค์เท่ากันเอาทุกอย่างกลับบ้าน ก็คนอื่น น้ำในกองเอากลับข้าวกล่องในกองเอากลับ แล้วก็ชอบถ่ายตามใบ คอนเซ็ปต์ผมคืออย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับ แล้วก็อย่าใช้เงินเพื่อนมึงลองใส่คอนเซ็ปต์นี้เข้าไปหน่อย มึงก็อยากกินข้าวตะกล้องด้วยตอนนั้น พี่เป็นอย่างนี้ เอา หัวเราะเขิน พี่ตายพูดอะไรอะ หมูดอบอุ่นไปแล้ว ไม่กะคลิปนี้อบอุ่นเลย คลิปนี้อบอุ่นแน่นอนเอ้ยลองเปลี่ยนฟีลอบอุ่นดิใบคะเดี๋ยววันนั้นมานะ ขาพอง จะเป็นนายนภัสอ่ะบอยใบเสียงเขาเนี่ย เสียง บอยขอคณะมาหน่อย ถ้าเกิดเป็นนายนภัสนายจะไม่ใช้นายจะลุกขึ้นมาแล้วหยิบไปเองโดยที่ไม่ต้องบอกให้ใบทำอะไรเลยนี่เขาเรียกกันทั้งนั้น เชื่อมันต่างกันนั่นคือแบบแก่นที่เราคิดไม่ได้เลยนะ เป็นตั้งแต่ mindset ใช่ ใบชอบกินกระเทียมใหญ่ๆป่ะแว่นใหญ่ๆป่ะ ไม่กิน ใบตำเหร มึ อง ต้องตำสองอย่างนี้เข้ากันแล้วมึงก็ค่อย ค เอาไป ณะ หรือถ้ามึงไม่ชอบอ่ะมึงเอาคณะ ไม่แต่ ตำปนลงไปก็ได้กูกินได้แล้วก็ผัดไปเลยทีเดียว ว่าจะยังไงหั่นอย่างนี้หน่อยดิช่วยหน่อยดิเฮ้ย ใช่ทำไม่เป็น ช่วยหน่อยครับช่วยนายหน่อยนะ ไม่นายจะบอกว่าใบไม่ต้องหรอกระวังนิ้วเดี๋ยวนายทำให้เองทั้งหมด กูขอเป็นเมียนายนะคือเป็นคนแขกคนเดียวตั้งแต่เทปแรกที่แบบแขกคือเป็นแขกที่แบบว่าคนเรียกร้องเยอะมาก เหมือนกันเลยอ่ะรายการเฟิร์นมีแต่คอมเมนต์ ว่า อยากให้ทำงานกับนายนภัสมากเลย ผมอาจจะสุภาพบุรุษไม่เท่า แต่ผมก็สุภาพสตรีมากกว่าเขาแล้วกัน อะไรวะ ไม่รู้ น่าจะแบบเพื่อนผู้หญิงในวงการสนิทกับใบที่สุดเลยปะ ใช่ โอ้จะคิดทำไมกูเก็บกลับบ้านแล้วเนี่ย ใบเป็นเพื่อนสนิทที่สุดในวงการที่เป็นผู้หญิง เพราะว่ามีคนเดียวที่เหลือไม่ค่อยคบเท่าไหร่คือด้วยนิสัยมันเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย เหมือนเป็นคนจริงใจดีสมมติออกอีเวนต์เนี่ยเดินมาหน้าเทาไอ้มาร์ทมึงหน้าเทาแล้วกลางงานเอ้า ก็มันต้องเตือนปะแล้วที่ถ่ายละครอยู่มันก็ชอบหน้าเทามันอาจจะไม่ชอบหรอกแต่มันเทาไม่รู้จะบอกมันว่าไงอ่ะก็ ทำ จะ ไม ปบ ทำ ก ไมต้องเทาอ่ะ ไม่รู้ บางเรื่อง ไม่ยาก ก็ ให้เพื่อนเทาไง บางเรื่องก็มินเนี่ยนบางเรื่องก็เทานี่กูเล่นเป็นพระเอกนะทำไมบางเรื่องกูมิน มึงให้ข้าวหมากินหน่อยลองข้าวให้หมากินหน่อย ถามเรื่องช่องไม่ได้แบบ ที่จริง ๆที่ คิดอะไรเองได้ไหมเนี่ยเราอ่ะ ทันทีที่เขาเปิดช่องไม่นานเขาก็สามารถครอสกับเราได้ทันทีทันทีก่อนห หน้า น้า นี้อะ ค่าตัวก็ยอมจ่ายได้ดิวได้ไม่ออกไม่คิดค่าตัว150,000มั้งไอ้สัตว์ตังค์ทางช่องกูยังไม่พอเลย คือเรียกไปเพราะว่ากูไม่ไปอ่ะกูไม่หอบไม่ถ่ายให้หรอกพอเฟิร์นโทนเท่านั้นแหละมาร์ททำรายการด้วยกันป่ะเป็นแบบคบกันไม่ใช่ที่ผลประโยชน์นะคะรักกันจริง มันทำอะไร ตอนรู้จักกันใหม่ๆนี่คือพูดดีกันปะ โอ้โหเดินมาหาเฟิร์นแบบเฟิร์นครับดึงหน้ามาเลยขอถ่ายรูปคู่ มาใส่จุกนี้อันนี้นี่ มึงคิดไปเอง ยังมีรูปอยู่เลยเดี๋ยวเอารูปแปะขึ้นมานี่คือรูปแรกที่ถ่ายด้วยกัน มีหนักกว่านั้นอีกหลังจากพอเริ่มได้ทำงานด้วยกัน แล้วก็รู้ว่าจะได้เจอน้องทอยแม่เนี่ยเขาชอบกดคนบอกแบบจะเอามาเป็นลูกน้องอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอไอ้ทอยเว้ยแม่งเด็กกว่าเราเดี๋ยวเรากดแม่งเลยเว้ยแล้วเราทำตัวสนิทกันพอไปเจอน้องทอยมาเดินไปน้องทอยสวัสดีค่ะ ดูกดกูวะถ่ายไปคิวนึงทำไมมันกดกูวะ แล้วเริ่มจากพูดดีกันแล้วมันไปแตกตอนไหนวะ ว่ะเฮ้ยเราไม่ค่อยดีกันเพราะอะไรวะ มันเริ่มจากอะไรวะ มันไม่ได้ จากที่เราจะไปกดพี่ท เอ อยนั่น อ แหละ แล้วกูก็เริ่มเหยียดมึงเพราะว่ามึงแบบกระจอกอ่ะอย่าเล่นน้ำลายด้วยป่ะเมื่อกี้เป็นฟองแล้วนะเจ็บมากหลายทีแล้วมันเคยจูบปากคนแล้วน้ำลายมันติดปากคนในละครเลยชอบเล่นน้ำลาย พูดเยอะเกินไป มันอะเวลากินก๋วยจั๊บอะคือคนดูดน้ำไม่เป็นไรไอ้นี่มันดูดหมูกรอบอะแล้วก็มีช่องติดอะอย่างเงี้ยมันรำคาญอะไม่เห็นรู้ตัวเลยเนี่ย ตำได้ยังพกอยู่ไหนกูไปขอปลาก็ได้รำคาญ เดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวทับเท้าใบนั่งใบนั่งเลยใบนั่งเลย ตรงนี้ป้าที่มึงเอาไม้ตียุงแกล้งหมา ใช่แต่เป็นเกียรติมากนะนี่หมาอยู่หมาต้องดีใจนะเพราะหมาชอบ คนนี้เล่นเก่ง ดี แล้วหมาชมว่ามาเล่นดีปะ ดี ถ้างั้นหมาพูดไม่จริง คือการไปดูเทคนิคมาเนี่ยคือคะน้าที่อร่อยคือต้องลวกก่อนแล้วก็มันน็อกน้ำแข็งนี่เป็นสูตรของเหลา หมูมะนาวบ้านนั้นอะ เฮ้ยไม่คะ อ๋อ น้า โอเค แต่ว่าต้องรอน้ำเดือดครับ มายืนรอน้ำเดือดทำไม ก็มั อะ นเรียกกูมาถ่ายอะไอ้มานะ จะใช้คิวให้คุ้มได้คิวมา2 ชั่วโมงก็ต้องทำยืนไปเพราะจะเอาฟุต อย่าให้เล่านะว่าไปหลอกกินเหล้าที่บ้านด้วยเหล้าพ่อกูก็เอามากิน แล้วก็ใช้งานกู
คือเทคนิคที่ดีนะครับคือการอันนี้สำหรับคนดูนะครับลวกให้ผักเนี่ยคะน้าเนี่ยเขียวอ่อนๆนิดนึง มาเอาจริงเวลาเราสอนใครทำอาหารได้เราต้องรู้ลึกรู้จริงนะเว้ยไม่งั้นมันอายเวลาพูดอะ เดี๋ยวไปตัดต่อก็สวยงามสวยงามอยู่แล้วยังก็มันเดี๋ยวไปตัดต่อก็สวยงาม มึงเขียนสิว่าเวลาหั่นของ ไอ้ใบมันชอบกินหมูกรอบใหญ่ๆพี่ พูดเหรอ เหรอเพิ่งรู้เมื่อกี้ ไม่ ยิ่งใหญ่ยิ่งดี เป็นวาวรู้ใจเลยอุ้ยรู้ใจเลยไปตัดใช้โอเคนะเนี่ยผมรู้อยู่แล้ว 2 ชั่วโมงเองค่ะพี่ ออไปก่อน เฟิร์นเดี๋ยวประเด็น ไม่เด่นยังไม่ร้อน ไม่เป็นไรครับอย่าว่าเฟิร์นเลยครับเฟิร์นแค่เล่นเพื่อเอาสนุกครับ ผีเข้าเหรอ นายผีนายเข้า เดี๋ยวแฟนขับเขามาลุมด่า ไม่ใช่ผีแบบนายเขาดีครับ ก็เลยอยากเข้าผีเข้าที่เฉย อยากเข้าผีเข้า จู่หัวให้กูโดนด่าอีกครับ ร้อนแล้วใส่เข้าไปเลยกระเทียมกับ โอเคครับใส่กระเทียมครับ นั่น เอ้ยมือเปียกอย่าเล่นโคกร่วงเดี๋ยวไปตัดต่อก็สวยงามสวย ใส่คณะได้ยัง ใส่เลยโอ้โหน่ากินเว้ยจะบ้า หน้าตาเฟิร์นว่าไง หน้าตาดีนะ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าใบหันสวยอยู่ โอ้กินขนาดนี้ไม่ต้องแบบนั่งหิวหรือเปล่าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วคนต้องกินข้าวเช้ากับมันทุกวันเวลาออกกองอะเนี่ยเคี้ยวก็อย่างเงี้ยอร่อยมากเหรอ อร่อยจริง นี่เปิดให้ด้วยแล้ววันพันปีไม่เคยเปิดให้กูเลย ซูมอินนะครับ ซูมอินหน่อยครับ ซูมอินนะครับซูมอิน อัน นะ นี้ ครับ คือข้าว โอเคนะ อันนี้คือ ไม่ เจาะ ได้ผมจะซูมอินตอนบิดฝาให้ เจาะ ไป ไม่แตกหุงข้าวสวยให้เป็นข้าวเหนียวไม่มีใครทำได้นะฮะมีน้องมาคนเดียวนะฮะสุดปัง อ่ะมาหูนี่คือในฐานะที่เป็นแขกที่คนอยากให้มามากที่สุดก็เลยไปจั่วว่าใครอยากถามอะไรพวกเราสองคนให้ถามมา อันแรกเลยมาเร็วกว่าใครเพื่อนที่สองคนรู้จักกันได้ไงครับ เล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งด้วยกัน แดน เต้นด้วยกัน แดนคือพัฒนาเป็นคนที่จังหวะไม่ดีทั้งคู่แต่ต้องเต้นลีลาดอ่ะพี่ดูดิไม่กี่ไรที่ใช้จังหวะที่สุดแล้วอ่ะ สงสารคนทีมงานเหมือนกันเนอะได้เรา2 คนไปอะ หน้ายังเหลืองด้วย อย่าพูด อะไรนะ ไม่ต้องพูด พื้นมันสะท้อนขึ้นมาเหลือง อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย พี่มาร์คเคยชอบพี่ใบเฟิร์นไหม สวยขนาดเฟิร์น ชอบสิครับคือเขาเป็นคนมีความ นี่ สา ข มาร นา ถ ดชอบนะมึงตะหวานกูมาตั้งแต่ตอนบ้านจนท้ายบ้าน ภาพแรกในหัวมึงตอนเจอใบเฟิร์น มันมองนมเฟิร์นถ่ายลงไฟใช่ปะแล้วมันต้องแบบยัดนมบ้างบางซีนถ้าแบบใส่ชุดมันเต็มอะไรอย่างเงี้ยมันคุยอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้ใบทำไมวันนี้มึงใหญ่จังวะแล้วถ้าวันนั้นเฟิร์นนั่งยองๆอยู่กับพื้นกินข้าวกินขนมอะไรอย่างเงี้ยไอ้ใบพี่ลูกเขาไหวพี่เสียสมาธิว่ะลูกเขาไหว คนคิดเขาจะไม่พูด แต่นี่ไม่คิดเลยพูด มึงทั้งคิดทั้งพูดคนอย่างมึง พี่ วันนั้นกางเกง ใจ รัดเป้ามากเลยกูจำได้ อ้าวนี่ไงครับ ไม่ใช่มีผมคนเดียวที่ผมมองนมเขาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ พูดออกไป ไม่ใช่เขาก็มองเป้าเหมือนกัน ไม่กางเกงมันรัดเกิน เห็นไหม เห็นไงไม่เห็นจะพูดเหรอ ใช่ไหม เพลงที่ฟังและหนังที่ดูช่วงนี้ เฟิร์นกับมาร์ชอบลาลาแลนด์ มีคนซื้อลาลาแลนด์มาแล้วให้ไปเล่นคู่กัน โอ้โห ไม่ ไม่ รำคาญนะ นั่นเล่น ร้องเพลงเก่งเหรอ แต่ฝึก2 ปีเลย ไม่พอทำผมตอนท้ายจะงอยตกลงมานิดนึงแล้วเล่นเปียโน ข้อต่อไปเลยค่ะไม่ไหว มันชอบมาก ประทับใจอะไรในกันและกันครับ มันเป็นความรู้ใจของอีบายเว้ย เฮ้ยแต่น้องนายมันก็พูดแบบนี้นะ น้องนายคือสูงสุดแล้ว น้องนายคือสูงสุดแล้วในชีวิต อันนี้ก็คือประทับใจทั่วไป มาร์คคือรู้ใจคือรู้ว่าเล่นด้วยแล้วสนุกแล้วก็มันเป็นคนที่งกอ่ะไกเคยแกล้งเอาวิตามินมันออกมาจากกล่องอะแล้วใส่ฝรั่งกับมะเฟืองลงไป มันโกรธใบจริงจังมากเลยนะ เป็นครั้งแรกที่มาร์คด่าว่าแบบโตแล้วก็น่าจะรู้นะว่าอะไรเหมาะไม่เหมาะเป็นอย่างเงี้ยมึงด่ากูแบบนั้นเลยอ่ะ เพิ่งแก่ไง ห่วงของใหม่อะไรอย่างเงี้ยประทับใจอะไร รับใจก็เนี่ยที่บอกไปคือเขาเป็นคนแบบทำงานเก่ง สบายใจทุกครั้งที่เข้าซีนด้วยกันนี่จริงจังนะเนี่ยชมจริง ขอบคุณค่ะ ๆ ถ้าได้เล่นละครด้วยกันอีกอยากเล่นแนวไหนครับ พระเอกตายตอน 1 แล้วมันจะเล่นให้ยาวจนถึงตอน 20 เลย อยากเล่นสลับล่างอะเอาแบบสลับล่างชีวิตจริงอ่ะ เดี๋ยวเฟิร์นเล่นเป็นมาร์ทอ่ะกินข้าวแล้วก็ จะแดกไม่แดกทำไมดังๆเนี่ยฮะกูจะกินข้าวเช้ากับมึงกูกินไม่ได้เลยเนี่ย ใบขวาสิบดิไอ้ใบเลี้ยงโยเกิร์ตหน่อยดิเฮ้ยหมูปิ้งไอ้ใบต้องซื้อพายุกันดิเงินเหลือ1,000ต้องเก็บไว้ใช้ฉุกเฉินอ่ะไอ้ใบเดี๋ยวดิว่าหรือถ้าเจอสาวๆก็เคี้ยวกรามเคี้ยวลิ้นเป็นอะไรก็ไม่รู้อยากถูกทิ้ง พี่
มาร์ทกับพี่ใบเฟิร์นชอบผลงานตัวไหนที่เล่นด้วยกันที่สุดคะ ชอบนี่ที่ไปสัมภาษณ์ด้วยกันงาน ที่พูดไปเรื่อยๆแล้วเขาไม่ตัดทิ้งเลยนะ ใช่มันตลกมากเดี๋ยวอินเสิร์ตคลิปให้ดูเดี๋ยวแปะลิงก์ แล้ว ไป มัน ก แบ ด บ ดูกั มึ น งแกล้งอ่ะยกไมค์ขึ้น เขาจะสัมภาษณ์ประมาณนาทีนึงแต่พูดประมาณ5นาทีแล้วโบ๊ะบะไปเรื่อยๆตลกคาเฟ่อะจริง ๆ เราก็เป็นคนนิ่งๆนะครับ เราเป็นคนสุขุมก็คือเขายังไม่ได้คำตอบนะคะคนดี เอางานเป็นไงครับ ก็รู้สึกอบอุ่นมากๆ เป็นความใฝ่ฝันของเราสองคนตั้งแต่เริ่มถ่ายแล้วว่าพูดว่าละครปิดกล้องเนี่ยวันหนึ่งพวกหนูจะขอให้มีงานคู่ และก็มีจริงๆนะ งานสุดท้าย ต้องขอบคุณทางเจ้าของงานนะครับที่จ้างเรามาคู่กันนะฮะก็มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับผม1 แถม 1ครับ ก็คือจ้างเฟิร์นแถมมานะคะ จ้างมาแถมเฟิร์นครับผม ไม่ คนวิวอย่างเยอะอะคลิปนั้น ไม่เรากำลังดีดเว้ยเพราะเราอ่ะพูดกันว่าเนี่ยเดี๋ยวละครจบมาอยากมีอีเวนต์ด้วยกันแล้วนั่นน่ะเป็นอีเวนต์แรกและอีเวนต์เดียว เราก็เลยแบบเฮ้ยเราได้อีเวนต์แล้วเว้ยบอกพวกเราอ่ะ คลิปนั้นตลกสุดแล้ว ก็เล่นไปเรื่อยอะ จริง หลังจากนั้นจ้างแต่เฟิร์นไม่มี ใช่ ใช่ส่วนใหญ่ตัวทีนะ คนแล้วครับ เอาหมดแล้วเหรอโอ้โหกำลังหนุกเลย แต่วันนี้รู้สึกไงที่มาบ้านต้อนรับอย่างอบอุ่นเอามาเลยไปตัดต่อช่วยเราเร็วให้พี่หน่อยค่ะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ เป็นเกียรติคนไม่ได้ ไม่เป็นไร ขอพูดนิดนึงได้ไหมคะ ไม่เป็นไรหน้าคือ ไม่เป็นไรนะ ทำอาหารได้แค่นี้เองชิวๆบายแป๊บเดียว มึงอยากเล่นด้วยเหรอ โอเค ไปแล้วแค่เนี้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับใครช่องผมด้วยอ้อนคนดูกดไลค์ ไม่ กดแชร์ แต่เราสองคนต้องขอบคุณด้วยที่เขาติดตามเราสองคนตั้งแต่หลงไฟแล้วก็อยากดูมาตลอ ว้า ด วเฮ้ยฉลาดมากเลยมีคอนเทนต์มา ไม่ใช่เขาจริงใจไม่ได้คอนเทนต์ หยุดโลกก่อน ชอบโลกเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ครับ ก็ดีใจที่ชอบพวกเราสองคน ดีใจที่ได้ทำงานด้วยกันแล้วก็หวังว่าจะมีงานผลงานต่อๆไปอีกแฟนๆช่องนี้นะครับก็ตามไปดูช่องเฟิร์นโซนได้นะครับส่วนแฟนเฟิร์นโซนที่ตามมานี้ติดกลับแล้วกด subscribe ช่องผมด้วยนะจ๊ะ ฝากช่องน้องมาด้วยค่ะ อ่า ไม่กี่เทปแล้วค่ะ ครับ ขอบคุณค่ะ ใกล้ปิดแล้วครับ บ้าเหรอเวลามีแขกมามันก็จะวุ่นวายประมาณนี้นะครับแล้วเรายังมีอีกหลายคลิปเลยที่ผมชวนเพื่อนๆมาบ้านนะครับทั้งนี้รวมไปถึงคลิปอื่นๆในช่องมีนาคมด้วยกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะจ๊ะ